สวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันที่ 9 สิงหาคมกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ฝนสะสมรายวัน 10 วันล่วงหน้าระหว่าง 9 ถึง 18 สิงหาคมจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF นะครับโดยระบุว่าช่วง 9 ถึง 11 สิงหาคม 2566 มรสุมมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยครับประกอบกับกระแสลมในระดับบนเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนในบางแห่งครับเว้นแต่บริเวณภาคเหนือตอนบน